นี่ครับ Sunburn ลอนดอนนะฮะเป็นโรงแรมที่เป็นเรือนะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างๆไม่มีอะไรวิวสวยมากนะตรงใกล้อยู่ตรงแม่น้ำข้างๆ Excel นะฮะเขาเรียกว่า Yacht Hotel นะครับ Sunburn น่าอยู่มากเลยนะเดี๋ยววันหลังลองมาเช็คราคาดูดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่วันนี้ก็จะเอาวิวสวยๆนะฮะแถว Excel นะฮะ London Excel โอ้ Excel London มาโชว์เขามีอะไรสวยๆตึกเมืองธนาคารนะฮะวันนี้เสียงเครื่องบินดังหน่อยครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้สนามบินนะฮะ London City Airport ให้ดูวิวแถวนี้นี่เป็นบ้านแถวนี้น่าอยู่มากเลยครับตอนนี้เราก็อยู่ famous นะฮะ Blackwell tunnel นะฮะเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำนะพาไปดูข้างในครับจะให้ดูในแมปในรถนะฮะเพราะว่าข้างนอกจะมองไม่เห็นว่าเป็นแค่อุโมงค์เราจะไปใต้แม่น้ำนะความเร็วขับได้แค่30นะครับแต่วันนี้รถเยอะมากนะครับวันนี้ดูเห็นเมื่อกี้ครับที่เป็นโดมของ O2 นะฮะที่อยู่ฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ น
ซ้ายนี่นะฮะที่เป็นตึกไอคงไอเคียนะฮะที่เคยมาครั้งที่แล้วนะฮะที่ทำวิดีโอซ้ายนี่ก็น้ำมันปั๊มน้ำมันถูกๆนี่มาเติมน้ำมันกันดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูฝั่ง